ในหัวข้อถัดมานะครับเราก็จะพูดถึง the second derivative test นะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี the first derivative test ก็คือเราใช้อนุพันธ์อันดับที่1ในการทดสอบจุดวิกฤตนะครับเพื่อแยกแยะว่าจุดวิกฤตอันไหนเป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับสำหรับอันนี้เราก็จะทำลักษณะเดียวกันครับเป้าหมายของเราเหมือนกันเลยก็คือว่าเราจะใช้อนุพันธ์อันดับที่2นะครับเพื่อแยกแยะว่าจุดวิกฤตอันไหนจะเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับโดยทฤษฎีเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าอนุพันธ์อันดับที่2มีค่านะครับบนช่วงเปิดที่ครอบคลุมจุด C นะครับแล้วก็f prime c เท่ากับ0ในหนึ่งก็คือบอกเอาไว้ว่า f prime c เท่ากับ0ก็คือตัว c ตรงนั้นเป็นจุดวิกฤตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่า f double prime c มากกว่า0แสดงว่าจุดตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุด relative minimum นะครับก็คือเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์แต่ถ้าเกิดว่า f double prime c น้อยกว่า0จุดตรงนั้นจะกลายเป็นจุด relative maximum นะครับก็คือกลายเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ถามว่าทำไมนะครับก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีเส้นจำนวนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรารู้แล้วว่าโอเคจุด C เนี่ยเป็นแคนดิเดตนะครับเป็นแคนดิเดตว่าโอเคมันอาจจะเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์หรืออาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าอนุพันธ์อันดับที่2มันเป็นบวกคำว่าเป็นบวกก็คือเว้าบนถูกไหมครับดังนั้นถ้าเว้าบนมันก็ต้องเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นจุด C เนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นว่าโอเคมันจะต้องเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เหมือนอย่างในรูปอันนี้แน่ๆเลยนะครับในทางตรงกันข้ามครับถ้าเกิดว่าอนุพันธ์อันดับที่2เนี่ยมันติดลบตรงจุด C ติดลบหมายความว่ามันเว้าล่างกราฟรูปร่างกราฟก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุด C ที่มันเป็นจุดแคนดิเดตเนี่ยนะครับมันก็เลยที่จะต้องเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับเพราะว่ากราฟมันเว้าล่างทีนี้ครับข้อระวังนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าอนุพันธ์อันดับที่2เป็น0หรืออนุพันธ์อันดับที่2ไม่มีค่านะครับเราจะไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าไอ้เจ้าจุด C ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับผมยกตัวอย่างเช่นกราฟรูปนี้นะครับก็คือ y เท่ากับ x กำลัง4เราจะเห็นได้ว่าโอเคจุด C ที่เราสนใจก็คือที่0เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองดูอนุพันธ์อันดับที่2นะครับที่จุดตรงนี้เนี่ยอนุพันธ์อันดับที่2มันจะมีค่าเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับที่2เป็น0จุดตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับแต่ในรูปทางขวามือนะครับรูปทางขวามือตรงนี้จุดวิกฤตก็คือที่0เหมือนกันนะครับแล้วก็อนุพันธ์อันดับที่2เป็น0เหมือนกันอีกนะครับเราจะเห็นว่าแต่ไอ้เจ้าจุดตรงนี้มันดันไม่เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับทีนี้ในรูปอันล่างนะครับรูปด้านล่างจุดที่เป็นจุดวิกฤตก็คือจุดที่ไม่มีอนุพันธ์นะครับก็คือที่0ตรงนี้เป็นจุดวิกฤตนะครับแล้วก็เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์จากรูปกราฟนะครับแต่ถามว่าจุดตรงนี้มีอนุพันธ์อันดับที่2หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่มีนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดหักมุมมันไม่มีอนุพันธ์อันดับที่1ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีอนุพันธ์อันดับที่1อันดับที่2ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าอันนี้อนุพันธ์อันดับที่2ไม่มีแต่ต่ำสุดนะครับส่วนรูปทางขวามือนะครับอนุพันธ์อันดับที่2มีไหมคำตอบก็คือเหมือนกันครับก็คือไม่มีเพราะว่าอนุพันธ์อันดับที่1ก็ไม่มีค่าแล้วนะครับจริงๆมันเป็นอินฟินิตี้ซึ่งเราก็ถือว่ามันไม่มีค่านั่นเองนะครับดังนั้นถ้าอนุพันธ์อันดับที่1ไม่มีค่าอันดับ2ก็ไม่มีอยู่แน่นอนนะครับแต่ถามว่าจุดนี้เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ไหมคำตอบก็คือไม่เป็นนะครับงั้นอย่างรูปทางขวามือก็คือ f double prime เนี่ยไม่มีนะครับแต่ว่าก็ไม่สูงไม่ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เน้นย้ำก็คือว่าเงื่อนไขแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าอนุพันธ์อันดับที่2เท่ากับ0หรือไม่มีค่าบอกไม่ได้นะครับว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้ในการเทสสำหรับจุดประเภทนี้ก็คือว่าวิ่งกลับไปใช้ first derivative test นั่นเองนะฮะ